Jesus, we just thank you พระเยซูเราขอบคุณพระองค์ that we've come together tonight ที่เราได้เข้ามาร่วมกันในค่ำคืนนี้ because of you, เพราะพระองค์ because of your love, เพราะความรักของพระอง because ค์ of your grace, เพราะพระคุณของพระองค์ because of your glory. เพราะพระสิริของพระองค์ได้นำเราเข้ามาที่นี่ The whole of creation is crying out with glory. โลกทั้งใบนี้ได้ส่งเสียงร้องหาพระองค์ด้วยพระสิริของพระองค์ And we just thank you, Jesus, และเราอยากจะขอบคุณในนามของพระเยซูคริสต์ that เจ้า we can worship you, ที่เราได้เข้ามานมัสการพระองค์ that we can open the word ที่เราได้สามารถพูดถ้อยคำของพระอง that you ค์ put in front of us. ที่เป็นถ้อยคำที่พระองค์ทรงประทานต่อหน้าต่อตาเรา We ทั้ง can หลาย get ที่นี่ revelation of what you're trying to say to each one of เรา us. ทุกคนสามารถที่จะรับการเปิดเผยในสิ่งที่พระองค์ปรารถนาที่จะพูดกับเราแต่ละคนที่ And นี่ every single person และสำหรับเราทุกคนที่นี่ you thought about when you were on the cross. พระองค์ทรงคิดถึงเราทุกคนที่นี่จริงๆในยามที่พระองค์ทรงอยู่บนไม้กางเขนนั้น And you thought about this day และพระองค์ก็ทรงระลึกถึงเราและเห็นเราทุกคนที่นี่ในเวลานี้ when we'll be joining together like this. พระองค์ทรงรู้และเห็นในเวลานี้ที่เราทุกคนได้มารวมกันสามัคคีธรรมร่วมกัน There are no shocks, no surprises, พระองค์ไม่มีการประหลาดใจในเหตุการณ์วันนี้ just the glory of God. และนี่แหละค่ะคือการถวายเกียรติกับพระเจ้าคือพระสิริที่มีแด่พระองค์ In the name of Jesus, ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า open our ears to hear เปิดหูของเราที่เราจะได้ยิน and our hearts เปิด to หัวใจของ receive เราที่เราจะรับจากพระองค์ what the word that you're saying ถ้อย tonight. คำที่พระองค์จะพูดกับเราแต่ละคนที่นี่พระเจ้า In the name of Jesus. ในนามของพระองค์คือนามของพระเยซูคริสต์เจ้า Amen. อาเมน It's interesting when you say this because we've got an enemy. คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะที่พูดแบบนี้เพราะว่าอะไรคะเพราะเราทุกคนนั้นมีศัตรู And when people build somebody else up, and we have fear that comes in, that fear only comes from one enemy. คือผมอยากจะบอกนะคะในเวลาที่เราหนุนจิตชูใจหรือให้กำลังใจกันและกันเนี่ยรู้ไหมคะเรามีศัตรูอยู่ And two times in the Bible, in the book of Job, and also in 1 Peter, it tells us that we have a common enemy. ในพระธรรมโยบนะคะและใน1เปโตรนะคะบอกไว้ชัดนะคะว่าเรามีศัตรู So like I was saying before, we've got this enemy that's going around and it says he goes around like a roaring lion. อย่างที่เราทราบนะคะเรามีศัตรูและศัตรูเนี่ยนะคะพระคัมภีร์ได้บอกไว้ชัดว่าศัตรูดุจดังสิงโตนะคะที่มันคอยเดินวนเวียนล้อมรอบแล้วมองหาผู้ที่มันจะกัดกินได้ And it's interesting, it says like a lion. It doesn't say that he is a lion. แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะพระคัมภีร์บอกไว้ชัดนะคะว่าเหมือนดุจดังสิงโตไม่ได้บอกว่ามันคือสิงโต You see, Satan is an imposter. He's a counterfeit. There's only one lion, and that's the lion of the tribe of Judah. ดังนั้นอย่างที่เราทราบนะคะสิงโตเนี่ยมีแค่สิงโตเดียวเท่านั้นที่เป็นสิงโตคือสิงห์แห่งยูดาห์คือพระเยซูคริสต์เท่านั้นแต่สิงโตที่พระคัมภีร์พูดตรงนี้ที่เป็นศัตรูของเราทั้งหลายนะคะเป็นเหมือนกับการปลอมลอกเลียนแบบอ้างอิงสิ่งที่พระเจ้าเป็น And Satan, as this lion, goes around trying to bring fear upon people. แล้วมารซาตานนะคะก็ดุจดังสิงโตนะคะที่มันคอยเดินวนเวียนนะเที่ยวหาคนที่มันจะคอยทำลาย And separate them from faith. แล้วสิ่งที่มันทำนะคะมันแยกเราออกจากความเชื่อในพระเจ้า So that he can feed into them. เพื่อที่มันจะสามารถเข้ามาแทรกแซงแล้วก็เข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา Words that come from hell. แล้วให้ถ้อยคำเหล่านั้นเป็นถ้อยคำแห่งความกลัวเป็นถ้อยคำที่มาจากขุมนรก You see, the words of Jesus build people up and encourage them. Satan is there to push people down. ดังนั้นนะคะถ้อยคำของพระเยซูคริสต์นะคะเป็นถ้อยคำที่ให้อำนาจเป็นถ้อยคำที่เสริมสร้างชีวิตของเราให้สูงขึ้นแต่ถ้อยคำของมารซาตานนะคะเป็นถ้อยคำที่ทำให้เราตกต่ำลง An imposter never ever can bring something good. และผมอยากจะบอกนะคะว่ามารซาตานไม่เคยนำสิ่งดีใดๆเข้ามาเลย An imposter always brings something that's bad. แล้วก็สำหรับผู้ที่ลอกเลียนแบบนะคะหรือผู้ที่ไม่ใช่ของจริงนะคะที่ลอกเลียนแบบสิ่งพวกนี้นะคะไม่เคยนำสิ่งดีใดๆเข้ามาเลย And if you've gone to work in a bank as a bank teller many years ago, I don't know if they still do it, but if you worked in the bank, the girls and the young men would be given
all this money, but it was all genuine money, and they would feel it and they would touch it and they would count it and they get used to the genuine thing. สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเราพูดถึงของจริงและของแท้นะคะเป็นตัวอย่างง่ายๆที่พี่น้องสามารถนึกภาพได้นะคะเหมือนกับในธนาคารถูกไหมคะเวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานใหม่ๆนะคะสิ่งแรกที่ธนาคารให้เจ้าหน้าที่ใหม่ทำงานเขาจะให้ธนบัตรกองโตมากับเจ้าหน้าที่ใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามาทำงานแล้วให้เขาได้นับได้เช็คได้สัมผัสเพื่อให้เขาได้สามารถสัมผัสได้ว่านี่คือแบงค์แท้มันมีลักษณะแบบนี้มี texture มีสัมผัสแบบนี้ So when they came along and they put fake money in it, they would instantly know it by the texture, by the feel that it was not the real article. ดังนั้นนะคะเมื่อมีแบงค์ปลอมเข้ามาอยู่ในมัดของแบงค์นะคะที่ปลอมปนเข้ามาเนี่ยเจ้าหน้าที่พนักงานแบงค์เนี่ยนะคะเมื่อเขาได้จับสัมผัสแบงค์มามากพอรู้จักว่าแบงค์จริงเป็นยังไงเมื่อเขาได้ตรวจนำเขาจะสามารถสัมผัสผิวสัมผัสของแบงค์ได้ทันทีทันใดแล้วเขาก็จะบอกได้ว่าแบงค์นี้เป็นแบงค์ปลอมทันที We need to know Jesus. เราจำเป็นจะต้องรู้จักพระเยซูคริสต์ We need to know his ways. เราจำเป็นจะต้องรู้จักทางของพระองค์ We need to know his character. เราจำเป็นต้องรู้จักลักษณะ We ข need อง to พระ know อง his ค์ love. เราต้องรู้จักความรักของพระองค์ So that when something else comes along and it says it doesn't feel right, it doesn't have the right texture, it doesn't have the right feel to this, and we know who it is, we know it's the imposter. ดังนั้นนะคะเราจำเป็นจะต้องรู้สิ่งเหล่านี้เพราะว่าเมื่อบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเมื่อบางบุคคลเข้ามาแล้วมันมีบางสิ่งแปลกๆที่ดูเหมือนไม่เป็นไปตามของจริงหรือเป็นไปตามหลักการของพระเจ้าเราสามารถรู้เลยว่าบุคคลนี้หรือสิ่งนี้ที่ติดมาเนี่ยมันไม่ใช่ของแท้ And when Jesus was walking along the streets of in Israel, there he was walking along. He didn't need a badge on his shoulder to say, "I am Jesus." People instantly knew who he was. ดังนั้นนะคะเช่นเดียวกันค่ะเวลาที่พระเยซูทรงดำเนินอยู่ในเยรูซาเล็มนะคะเมื่อพระองค์ทรงเดินไปพระองค์ไม่ได้มีป้ายชื่อแล้วก็บอกว่าพระองค์ชื่อเยซูแต่ทุกคนต่างรู้และเห็นพระองค์แล้วรู้ทันทีเลยนี่คือเยซูนี่คือพระเยซูของเขา Love was just exuding out of him. ความรักที่อยู่ในพระองค์มันเหมือนกับมันหลั่งไหลล้นออกมาจากชีวิตของพระองค์ He walked in such a way that everyone knew who he was. พระองค์ทรงเดินพระองค์ทรงสำแดงและทุกคนรู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไร His walk matched his talk. สิ่งที่พระองค์ทรงดำเนินสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นนั้นเป็นเหมือนกับถ้อยคำพูดของพระองค์ He had no hooks. พระองค์ไม่ได้มีสิ่งใดที่จะคอยหาผลประโยชน์จากเรา He had no hidden พระอง agenda. ค์ไม่ได้มีแผนการอะไรซ่อนเร้นอยู่ในพระอง He ค์ had no folds in the way that he operated. พระองค์ไม่ได้มีอะไรซุกซ่อนเก็บไว้ในสิ่งที่พระองค์จะทำเพื่อที่จะได้รับบางสิ่งที่เป็นส่วนเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อตัวของพระองค์เอง And there were no lies in his mouth. และถ้อยคำของพระองค์ไม่มีคำโกหกใด This is so important ๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยพี่น้อง because we come across so many people เพราะว่าเราได้เข้าไปอยู่ผ่านเจอบุคคลมากมาย who have got hooks, หลายคนนะคะมีตะขอ who สิ่ง have ที่เขา got จะ hidden เกี่ยว agendas, บางคนนะคะมีสิ่งเหล่านี้ที่ซ่อนและมีวาระของเขา and it's only Jesus แต่แค่พระเยซูเท่านั้น who is the friend ที่พระองค์ทรงเป็นมิตรสหายของเรา to the world. ต่อโลกใบนี้ And we touched on this a little bit last week เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราได้เทศนาบางสิ่งบางอย่าง in Mark chapter 10, and I've been rereading it during the week a little bit, and I want to expand a little bit more because I feel as if we've got more revelation on this. คือเราได้พูดถึงมาระโกบทที่10ถูกไหมคะแล้วก็เราได้พูดไปบ้างเล็กน้อยแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันมีการเปิดเผยสำแดงของพระเจ้าเข้ามาอีกที่ผมอยากจะแบ่งปันยิ่งขึ้น So I'm going to read it and try and expand upon it as I read it. แล้วผมก็จะค่อยๆอ่านนะคะแล้วขณะที่ผมอ่านผมก็จะขยายความการเปิดเผยสำแดงของพระเจ้าที่มีมาต่อผมต่อพี่น้องทุกคน So Mark chapter 10 verse 46 to 52. พี่น้องเปิดร่วมกันได้นะคะในมาระโกบทที่10ข้อ46ถึง52 And it says, กล่าวไว้ว่า Now they came to Jerusalem. And as he went out of Jerusalem with his disciples and a great multitude, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat on the road begging. And when he heard that Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, son of David, have mercy upon me. พระเยซู
กับพวกสาวกก็มายังเมืองเยริโคและขณะที่พระองค์เสด็จออกไปจากเมืองเยริโคพร้อมกับพวกสาวกและฝูงชนมีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อบาทิเมอัสบุตรของทิเมอัสนั่งขอทานอยู่ริมทางเมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมาจึงร้องเสียงดังว่าเยซูบุตรดาวิดเจ้าค่ะขอทรงพระเมตตาต่อข้าพระองค์เถิดมีหลายคนร้องทักห้ามปรามบอกให้เขาเงียบแต่เขาก็ยิ่งร้องเสียงดังบุตรดาวิดเจ้าค่ะขอทรงพระเมตตาต่อข้าพระองค์เถิด And verse 48, it repeats it a little bit because many of the people had said to him, listen, you guys, you be quiet, shut up. และในข้อ48ที่เราเห็นใช่ไหมคะหลายคนก็บอกกับเขาว่าให้เงียบเงียบหุบปากอย่าส่งเสียงดัง But the more they said to him, be quiet, the more he shouted louder and he said, Son of David, have mercy upon me. ยิ่งมีคนบอกให้เงียบเท่าไหร่นะคะชายผู้นี้นะคนตาบอดก็ยิ่งตะโกนเสียงร้องดังมากขึ้นบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาต่อข้าพระองค์เถิด You see, I think many of us, when we're in a situation and someone says, oh, stop talking about Jesus. เชื่อไหมคะบางครั้งเราหลายคนเป็นแบบนี้หลายคนนะคะโดนบางคนบอกว่าอย่าคุยเรื่องพระเจ้าเยอะ What's the first thing we do? อย่าคุยกับพระเจ้าเยอะแล้วเราทำยังไงคะเมื่อมีคนบอกเราว่าอย่าคุยเรื่องพระเจ้าเยอะ We go, oh, okay. เราก็บอกโอเคไม่พูดก็ได้เงียบๆก็ได้ But this guy didn't. แต่ผู้ชายคนนี้นะคะไม่ทำแบบนั้น He said, I've got nothing to lose. เขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรที่จะสูญเสียอีกแล้ว I'm going to shout louder. เราจะร้องผมจะร้องตะโกนให้ดังมากกว่านี้ You see, the world is getting darker. รู้ไหมคะโลกนี้เต็มไปด้วยความมืดมากยิ่งขึ้น The world is getting so dark. นับวันโลกใบนี้ก็จะยิ่งมืดมิดมาก But my Bible tells me that when it gets darker, the light gets brighter. แต่รู้ไหมคะพระคัมภีร์บอกว่าไงในขณะที่โลกกำลังมืดมิดลงแต่แสงสว่างของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าจะส่องแสงมากยิ่งขึ้น And hallelujah, I've got hope in that. เอเมนพี่น้องฮาเลลูยาเรามีความหวังในสิ่งนี้พี่น้อง Satan can prowl around like a roaring lion and he can do whatever he wants because he's only a like, he's not a real thing. มารซาตานมันก็เปรียบเหมือนดุจดังสิงโตที่มันคอยเดินวนเวียนไปมันก็ทำได้แค่นั้นพี่น้องเพราะมันไม่ใช่ของแท้มันไม่ใช่ของจริง You see, Christians need to stand up. ดังนั้นนะคะพี่น้องคริสเตียนจะต้องมีจุดยืนและยืนขึ้นมา And I believe this. So as I was praying today, I looked up and I saw on the pathway next to where we are, a child walking in with a witch's hat on. คือวันนี้นะคะขณะที่ผมอธิษฐานอยู่เนี่ยแล้วไม่ไกลจากบ้านที่เราพักอยู่นะคะผมก็มองออกไปเห็นเด็กผู้ชายคนนึงนะคะสวมหมวกเหมือนหมวกแม่มดนะ They're celebrating that witchcraft is becoming such a regular acceptance that they allow children to accept that Halloween is something that is good and is exciting and we can play around. และสิ่งนี้นะคะกลายเป็นเรื่องปกติแล้วที่คนยอมรับอำนาจวิญญาณชั่ววันฮาโลวีนให้สิ่งเหล่านี้เทศกาลนี้กลายเป็นการเฉลิมฉลองเป็นสิ่งที่เขามีความสุขและยอมรับแม้กระทั่งชีวิตเด็กๆยอมรับให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของพวกเขา I think it's 60% of the millennials, the people who were born after 2000, these people say that witchcraft is acceptable. รู้ไหมคะตั้งแต่ปี 2000 เนี่ยคือประมาณเมื่อปี 2000 ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็คือ21 ปีแล้ว 60% ของประชากรนะคะที่ยอมรับว่าเรื่องของพ่อมดหมอผีเวทมนต์คาถาสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เรายอมรับได้ And that is in the West. และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศในตะวันออก And the reason why they say it's acceptable is because Christians have not stood up and said it is time to tell the truth so that people know there's a real God and there's a real enemy. รู้ไหมคะทำไมสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นในโลกในประเทศตะวันออกเพราะคริสเตียนนะคะนั่งนิ่งเงียบไม่ลุกขึ้นยืนแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของพระเจ้าให้คนเหล่านั้นฟังแล้วให้คนเหล่านั้นเห็นว่าสิ่งนี้คือศัตรูมารซาตาน Amen. Amen ไหมคะพี่น้อง Because Halloween is not something that we play with. ผมอยากจะบอกเลยฮาโลวีนเทศกาลฮาโลวีนไม่ใช่เทศกาลที่เราจะไปร่วมเฉลิมฉลองใดๆทั้งสิ้น It's become something that is being created in the pit of hell to compromise our children. มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ขุมนรกนะคะสร้างมันขึ้นมาแล้วเพื่อให้เด็กให้คนรุ่นใหม่นั้นเกิดหัวใจเกิดความรู้สึก
ที่ปณีประนอมกับพระเจ้า to compromise who we are in Christ in the world. และสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นผู้ที่ประนีประนอมต่อโลกนี้ด้วย Romans 8:19 says that creation is groaning for the revelation of the sons of God. ในโรมบทที่8ข้อ19นะคะกล่าวไว้ว่าด้วยสรรพสิ่งที่ทรงสร้างแล้วมีความเพียรรอคอยถ้าปรารถนาให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏ Creation พี่น้องสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง the galaxies the stars กาแล็กซี่นะที่เรารู้จักกาแล็กซี่สุริยะจักรวาลดวงดาวต่างๆ are groaning สิ่งเหล่านี้นะคะได้ส่งเสียงร้องออกมา because they're waiting เพราะว่าพวกเขานะคะสิ่งเหล่านี้ที่พระเจ้าทรงสร้างกำลังรอคอยด้วยใจจดจ่อ they know it's coming เขารู้ค่ะสิ่งเหล่านี้รู้ว่า sons and the daughters of the living God are going to rise up and say enough is enough stop เพราะสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ยพวกเขารู้นะสิ่งเหล่านี้รู้ว่าบุตรสาวและบุตรชายของพระองค์เนี่ยจะลุกขึ้นยืน and then verse 48 starts off and it says and Jesus stood still. There's Bartimaeus crying out, David, Son of God, stop. And Jesus stopped. และในข้อ49นะคะในมาระโกบทที่19ไว้ว่าพระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่ You see, Jesus entered into a place of rest. Jesus did everything that he did from a place of rest. He didn't do it from a point of striving. พระเยซูนะคะพระองค์ทรงทำกิจของพระองค์นะคะในจุดที่เรียกว่าพระองค์อยู่ในจุดของการพักสงบพระองค์ไม่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าต้องตะเกียกตะกายทำสิ่งเหล่านั้น It wasn't performance. มันไม่ใช่เป็นการแสดงออกหรือแสดงออกมาพระองค์ไม่ได้เป็นแบบนั้น He took time พระองค์ใช้เวลา to prepare himself ในการเตรียมตัวของพระองค์เอง for what was coming. ในสิ่งที่จะกำลังเข้ามาในชีวิตของพระองค์ He did what he saw his father tell him to do. พระองค์ทรงกระทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นพระบิดาทรงกระทำ And as Jesus stood still, และในเวลานะคะเมื่อพระองค์ทรงยืนและหยุดอยู่ตรงนั้น he cried out and he said, guys, tell Bartimaeus to come over. แล้วพระเยซูก็บอกคนเหล่านั้นที่อยู่ล้อมรอบนะคะบอกคนเหล่านั้นบอกไปเรียกบาทิเมอัสมา And we said about this in verse 50 last time. He said he threw his cloak to one side. จำได้ไหมคะในข้อ50ที่เราพูดถึงนะคะว่าบาทิเมอัสเนี่ยได้ทิ้งเสื้อคลุมนะคะแม้ในพระคัมภีร์ไทยจะใช้คำว่าผ้าห่มแต่มันคือผ้าคลุมนะคะเขาทิ้งผ้าคลุมออกไป And I know most of you have heard this now a few times, but the cloak was the position of authority. So as a blind man, he had a blind man's cloak. ดังนั้นนะคะอย่างที่ทุกคนที่นี่ทราบกันนะคะเสื้อคลุมเป็นเสื้อคลุมที่บอกสถานะของเขาแล้วคนตาบอดคนนี้นะคะมีเสื้อคลุมที่บอกสถานะว่าเขานั้นเป็นคนตาบอด And he threw aside his blind man's cloak because no longer would he need to walk as a blind man because he was going to walk as a man with natural sight. และสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเขารู้เขาทิ้งผ้าคลุมที่บ่งบอกว่าเขาตาบอดเขาทิ้งผ้าคลุมเหล่านั้นลงเพราะเขารู้ว่าหลังจากนี้เขาจะกลายเป็นบุคคลที่สามารถมองเห็นได้ And he walks up to Jesus. แล้วเขาก็เดินเข้าไปหาพระเยซู And Jesus looks at him. และพระเยซูก็มองมาที่เขา And he said, what do you want me to do for you? และพระเยซูก็ถามเขาว่าเจ้าต้องการให้เราทำอะไร That in itself is an amazing statement. เห็นประโยคนี้ไหมคะเป็นประโยคที่อัศจรรย์ไหมคะพี่น้องเห็นความสำคัญเห็นความอัศจรรย์ในประโยคนี้ไหม You see, on the surface of it, it might seem like a stupid question. คือเราอ่านเราอาจจะรู้สึกโอ้มันเป็นคำถามที่แปลกๆนะเป็นคำถามที่ไม่ควรถามใช่ไหม There's this man with his dark sunglasses on and his white stick. คือเราก็คงจินตนาการได้ใช่ไหมคะว่าบาทิเมอัสเนี่ยก็คงจะตาบอดแล้วก็อาจจะใส่แว่นกันแดดแว่นดำหรืออาจจะมีไม้เอาไว้ค้ำตาคือเราเห็นว่าเขาตาบอด And Jesus is saying, what do you want? แต่พระเยซูก็กลับถามเขาว่าท่านต้องการอะไร You see, I believe that people who who are blind basically have the senses. So people who, when one of the senses is impaired, the other senses become more activated. คือผมเชื่อนะคะสำหรับบุคคลนะคะที่มีความบกพร่องนะคะถ้าด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอวัยวะอีกด้านหนึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นอวัยวะที่มีศักยภาพมากขึ้นผมเชื่อว่า
แต่ละคนที่มีความบกพร่องตรงนั้นเนี่ยบางส่วนอวัยวะบางส่วนจะสามารถทำงานได้มากกว่าคนปกติ and there's Bartimaeus in front of Jesus and he'd been crying out for him saying I need this opportunity because I know that the person who is standing in front of me is able to help me receiveบาทิเมอัสนะคะที่เขาร้องตะโกนนั้นเป็นการแสดงให้เขาเห็นว่าเขาต้องการโอกาสเขาอยากมีโอกาสและเขารู้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเขาตรงนี้จะเป็นบุคคลที่สามารถทำให้เขาได้มองเห็นอีกครั้งหนึ่ง Bartimaeus had never seen anyone healed บาทิเมอัสนะไม่เคยเห็นใครรับการรักษาหาย he'd only heard of the confusion and the noises around สิ่ง him ที่เขาได้ยินแต่เสียงคนคุยกันแล้วก็ส่งเสียงของคนมากมายที่เขาคุยเรื่องอะไรเพราะตาเขาบอดเขาไม่เคยเห็นคนหาย and he discerned แล้วเขาก็เกิดความรู้สึกว่า from the question that Jesus asked ในคำถามที่พระเยซูถามกับเขานั้น that if he had said anything he would have been able to receive it เพราะเขารู้สึกว่าถ้าพระเยซูถามแบบนั้นแล้วถ้าเขาพูดอะไรออกไปก็ตามเนี่ยคำพูดหรือคำตอบของเขาตรงนั้นเขาจะได้รับ Jesus has said what do you want me to do for you พระเยซูถามนะคะว่าท่านต้องการจะให้เราทำอะไรแก่ท่าน but Bartimaeus was very very specific บาทิเมอัสนะคะตอบออกไปอย่างเจาะจง he said it the blind man said to him Rabboni บาทิเมอัสนะคะกล่าวว่าท่านอาจารย์ and a lot of people translate Rabboni as teacher หลายพระคัมภีร์หรือหลายคนนะคะแปลคำนี้นะคะว่าเป็นคำว่าอาจารย์ Rabbi is teacher คือรับบิเนี่ยคืออาจารย์ Rabboni is my great one แต่จริงๆแล้วคำว่ารับโบนายเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่ he's showing absolute reverence up to Jesus and he said my great one I want to receive my sight ดังนั้นนะคะพระธรรมตอนนี้นะต้องแปลแบบนี้นะคะว่าชายตาบอดนั้นทูลกับพระเยซูว่าท่านผู้ยิ่งใหญ่ขอโปรดให้ข้าตาของข้าพระองค์ได้มองเห็นเถิด and Jesus says to him และพระเยซูก็ตรัสตอบว่า in verse 52 it says go on your way your faith has made you well พระเยซูก็ตรัสตอบกับเขาว่านะคะจงไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายปกติแล้ว and immediately และทันใดนั้น I love this in the book of Mark it says immediately so many times I think it's about 30 times it says immediately แล้วผมชอบพระธรรมมาระโกมากเลยพระธรรมมาระโกเนี่ยเป็นพระธรรมที่ชอบใช้คำว่าทันใดนั้นทันใดนะและคำว่าทันใดนั้นนะคะอยู่ในพระธรรมตอนนี้ถึง30กว่าครั้ง immediately he received his sight and then notice it and he followed Jesus on the road แล้วพระคัมภีร์ก็เขียนต่อนะคะทันใดนั้นเขาก็เห็นได้และเขาก็ตามพระองค์ไป Jesus was there he was on the streets and Jesus was walking as the lamb ในเวลานั้นนะคะตอนที่พระองค์ทรงเดินอยู่ที่ถนนนะคะพระองค์ทรงเป็นแกะของพระเจ้า as the son in perfect relationship with the Father และพระองค์ก็ทรงเป็นพระบุตรนะคะที่ทรงมีความสมบูรณ์ที่เขาเรียกว่าความสมบูรณ์อย่างยอดเยี่ยมนะคะกับพระบิดาของพระองค์ You see Bartimaeus could have turned around to Jesus and said Jesus if you're God why have I been in this mess all my life why have my eyes been blind why have I not been able to see why have I and I got all these questions about why คือเอาจริงๆนะคะถ้าบาทิเมอัสนะคะจะถามเขาอาจจะถามแบบนี้กับพระเยซูก็ได้พระองค์ถ้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่แท้จริงทำไมข้าพระองค์จะต้องตาบอดทำไมชีวิตของข้าพระองค์ต้องลำบากทำไมชั่วชีวิตของข้าพระองค์ต้องเจอสิ่งต่างๆที่เลวร้ายแบบนี้ทำไมพระองค์ and Satan would have loved that รู้ไหมคะถ้าบาทิเมอัสถามแบบนี้นะคะมารซาตานยิ้มเลยค่ะชอบใจ because he would have just poured more petrol on it make a bigger fire แล้วมารซาตานก็ยิ่งชอบใจจะใส่น้ำมันเทลงไปให้มันกับข
ำพูดของบาติอาเป็นเหมือนกับไฟที่เผาออกมายิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น It's so important what we speak with our mouths, with our tongues. ดังนั้นนะคะพี่น้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะวันนี้เราพูดอะไรออกไปวันนี้เราใช้ลิ้นของเราพูดอะไรออกไป Because Satan comes along and he twists it and he tries to stick a knife in and turn the knife. เพราะมารซาตานนะคะมันจะชอบมากเลยมันจะชอบให้เราพูดแล้วมันพยายามเปลี่ยนถ้อยคำของเราเล่นกับลิ้นของเราคำพูดของเราให้มันมีความบาดคมหรือมีความรุนแรงที่ทำให้ลิ้นของเราปากของเราไปทำลายผู้อื่น And as soon as he said, I want my sight. และทันใดดินนะคะที่บาติเมอัสพูดออกไปนะคะว่าเขาจะต้องการที่จะมองเห็น He had stepped over a line in faith and said, I know this man can deliver my sight back to me. คำพูดนั้นนะคะสามารถนะคะเป็นตัวบ่งบอกที่บ่งบอกว่าความเชื่อของเขาเนี่ยได้อยู่ในจุดที่รู้ว่าชายผู้นี้ที่อยู่ต่อหน้าเขาสามารถทำให้เขามองเห็นได้ And Jesus was walking on earth, และพระเยซูนะคะพระองค์เป็นผู้ที่ทรงดำเนินอยู่บนโลกใบนี้ not as God, but as man. พระองค์ไม่ได้ดำเนินในสภาพของความเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ทรงสภาพของความเป็นมนุษย์ His godly part of him had been switched off. เหมือนกับความเป็นสภาพของพระเจ้าของพระองค์เนี่ยเหมือนถูกปิดไปเหมือนถูกไม่ได้ใช้ออกมา So that he could live in obedience to his father. เพื่อที่พระองค์นะคะจะอยู่ในสภาพของมนุษย์และพระองค์ก็จะเชื่อฟังต่อพระบิดาของพระองค์ He was God, but he was also a human. แน่นอนค่ะพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ก็ทรงเป็นมนุษย์ 100% ด้วย Satan had no ability to kill God, ผมอยากจะ or บอก has นะ no คะ ability to kill God. มารซาตานมันไม่สามารถที่จะฆ่าพระเจ้าได้ God is eternal. เพราะว่าพระเจ้าเป็นบุคคลที่นิรันดร์ And we've got to understand that God is in this place of eternity. ดังนั้นผมอยากจะบอกนะคะพระเจ้าเป็นบุคคลผู้นั้นที่นิรันดร์และอยู่ในที่ที่นิรันดร์ And Jesus had to lay down his God part of him so that he could go to the cross, so that he would die, so that we could be set free. ดังนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะพระเยซูนะคะจำเป็นจะต้องสละหรือให้สภาพของพระเจ้านั้นไม่ได้ถูกนำมาใช้และพระองค์ก็จึงยอมรับสภาพความเป็นมนุษย์เพื่อที่พระองค์จะสามารถตายบนไม้กางเขนและเมื่อนั้นนะคะเพื่อที่เราทุกคนที่นี่จะได้รับการชำระบาปแล้วมีชัยชนะแล้วก็ได้รับความเป็นไทย This must have blown Satan's mind. เชื่อไหมคะแผนการของพระเจ้าเนี่ยมารซาตานมันหัวยุ่งแน่มันคงคาดและคิดไม่ถึงในแผนการของพระเจ้าแบบนี้ That God could lay down his life for us as human beings that Satan has got totally no respect for at all. ลองคิดดูนะคะพระเจ้าเนี่ยสามารถมาตายให้กับมนุษย์อย่างเราทุกคนได้โดยที่มันคาดไม่ถึงว่าพระเจ้าจะมาตายให้กับมนุษย์เหล่านี้ได้อย่างไร He just wants to kill, steal and เพราะ destroy. มารซาตานมันต้องการที่จะฆ่าลักและทำลายเป็นทุนเดิมของมันอยู่แล้ว And Mary was overshadowed by the Holy Spirit. และอย่างที่เราทราบนะคะนางมารีนะคะได้รับการปกคุมโดยพระวิญญาณของพระเจ้า So the bloodline that always comes from the male side in a pregnancy always comes through, the bloodline always comes through the male. ดังนั้นนะคะสายเลือดนะคะที่เข้ามาสู่ทารกในครรภ์นะคะสายเลือดนั้นมาจากฝ่ายพ่อเท่านั้น So the bloodline in Jesus was pure, ดังนั้นนะสายเลือดในพระเยซูจึงเป็นสายเลือดที่บริสุทธิ์ but he came out of Mary who was totally human. แต่พระองค์ออกมาจากนางมารีนะคะผู้ซึ่งเป็นมนุษย์ผู้หญิงธรรมดา And this all happened so that we could have this freedom that we have got now to worship Jesus and not Satan. เห็นไหมคะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อให้เราทุกคนวันนี้นะคะมีเสรีภาพและเพื่อเราทุกคนในวันนี้จะสามารถนมัสการพระเจ้าไม่ได้นมัสการมารซาตาน And Jesus has said และพระเยซูได้ตรัสว่า that we can do the same things that he did, but even greater. ว่าเราสามารถทำในสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำได้และมากกว่านั้นเราจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์ทรงกระทำ Jesus was God. How could we expect to see the sick healed and the dead raised and demons cast out? ถ้าพระเยซูยังทรงสภาพในความเป็นพระเจ้า
แล้วเราจะคาดหวังได้ยังไงคะว่าเราจะเป็นผู้ที่สามารถวางมือรักษาคนเจ็บป่วยคนตายให้ฟื้นเราจะทำแบบนั้นได้อย่างไร But he said we can do even greater. แต่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าเรานะคะผู้ซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ Far beyond what we could ever dream and เรา imagine. สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่เราสามารถคิดและจินตนาการได้ And I'm looking forward to it. ผมนะคะรอคอยที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้พี่น้อง I'm looking forward to see limbs grow out when they've been amputated. ผมรอคอยนะคะที่จะเห็นนะคะบางคนนะคะที่เกิดมาที่เขาแขนขาด้วนหรือสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วหมายสำคัญการอัศจรรย์สิ่งเหล่านั้นจะงอกจะเกิดขึ้นมาใหม่ Amen. เอเมนไหมคะพี่น้อง You see, Jesus was demonstrating เห็นไหมคะสิ่งที่พระเยซูทรงสำแดง how to live in right relationship with his Father. พระองค์ทรงสำแดงให้เราเป็นแบบอย่างว่าการมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระบิดานั้นเป็นอย่างไร This is so important. มันสำคัญมากเลยค่ะพี่น้อง Jesus didn't have his badge. He didn't have his. I'm the special guy around here. I'm the one on the platform. คือพระองค์ไม่ได้มามีป้ายแล้วก็บอกว่าเราชื่อเยซูหรือเราเป็นบุคคลนั้นที่อยู่บนเวทีนี้หรืออยู่ตรงนี้เพื่อสำแดงให้พวกเจ้าทั้งหลายได้เห็นพระองค์ไม่ได้สำแดงแบบนั้น Please move over. I'm the one who's going to pray. กรุณาถอยออกไปผมจะเป็นบุคคลนั้นที่จะอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้เอง He said no. พระองค์ไม่ได้ทำแบบนั้นเลย He sent his 12 disciples พระอง out. ค์กลับกลายเป็นบุคคลที่ส่งสาวก12คนออกไปรับใช้ 12 is the number of governance, of order. หมายเลข12นะคะเป็นหมายเลขของการปกครอง And there is Jesus และนั่นคือพระเยซู walking along the streets. พระองค์ผู้ดำเนินอยู่ในเส้นทางถนนของพระอง And ค์ this is the last miracle that's recorded in the book of Mark. และนี้นะคะเรื่องนี้นะคะเป็นหมายสำคัญการอัศจรรย์ครั้งสุดท้ายนะคะที่ถูกบันทึกไว้ในมาระโก He's on the way to the cross. พระองค์อยู่ในเส้นทางที่กำลังจะไปยังไม้กางเขน He's on the way into Jerusalem. พระองค์ทรงอยู่ในเส้นทางที่จะเดินทางไปยังเยรูซาเล็ม And yet he stopped for the one. แต่เห็นไหมคะพระองค์ก็ยังอุตส่าห์หยุดเพื่อชายคนนี้คนเดียว I cannot imagine what was going through his mind. คือผมกำลังคิดอยู่นะคะว่าในเวลานั้นพระองค์ทรงคิดอะไรอยู่ในระหว่างทางที่พระองค์จะทรงดำเนินไปที่ไม้กางเขน And yet when he heard the cry, แต่เมื่อได้ยินเสียงร้องค่ำควรเสียงตะโกนนั้น have mercy on me. ขอพระเมตตามีกับข้าพระองค์เถิด He stopped พระองค์ก็หยุดทันที and he said, come here. และพระองค์ก็บอกมาหาเรา And I believe he's saying exactly the same thing today. และผมเชื่อนะคะนี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่พูดกับเราทุกคนที่นี่เหมือนกัน He stops and he listens for that cry. พระองค์ทรงหยุดและรอฟังเสียงของผู้ที่ร้องคร่ำครวญ So we're crying out for Noi and saying, Noi's this pain in her stomach, and we're saying, Jesus, the same yesterday, today, and forevermore. ดังนั้นนะคะพี่น้องผมอยากให้เราทุกคนนะคะเป็นบุคคลนะคะที่มีเสียงร้องคร่ำครวญนะคะถึงพระเยซูคริสต์เจ้าต่อน้อยที่ตอนนี้น้อยกำลังป่วยไม่สบายอยู่ He's the same. He's the healing God. By his stripes we are healed. เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้นำการรักษาและโดยรอยแผลเคี่ยนตีของพระองค์เราทุกคนได้รับการรักษาให้หายดีแล้ว And when Jesus was walking along the street, he was just walking along, but he was walking as the lion of the tribe of Judah. รู้ไหมคะในเวลาที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่นั้นไปที่ไม้กางเขนแต่พระองค์ทรงดำเนินแบบเป็นสิงห์แห่งยูดาห์ He's walking in authority. พระองค์ทรงดำเนินด้วยสิทธิอำนาจ And he lives inside us. และพระองค์นะคะเวลานี้อยู่ภายในเรา So we're walking in his authority. ดังนั้นเราทุกคนจึงสามารถดำเนินอยู่ในสิทธิอำนาจของพระองค์ Because he's manifesting the fruit of the Spirit. เพราะพระองค์ทรงสำแดงนะคะผลของพระองค์ออกมา And the fruits of the Spirit are very, very evident. และผลของพระวิญญาณนะคะเป็นหลักฐานที่เราสามารถที่จะเห็นได้ Because if I took an orange from the tree and I squeeze the orange, I would expect to get orange juice. ถ้าผมหยิบลูกส้มนะคะมาจากต้นส้มเนี่ยถ้าผมบีบผลส้มเนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังคือน้ำส้มก็ต้องออกมาจากผลของส้ม And if I took an apple and I squeezed it, I would get apple juice. แน่นอนถ้าผมหยิบลูกแอปเปิลมาถ้าผมบีบลูกแอปเปิลน้ำแอปเปิลก็ต้องออกมาจากผลแอปเปิล It would be really strange if I took an orange and I got
apple juice out of it, or I took an apple and I got orange juice out of it. มันจะเป็นเรื่องแปลกมากเลยถ้าวันนี้ผมหยิบลูกส้มออกมาแต่บีบออกมากลายเป็นน้ำแอปเปิ้ลหรือผมหยิบลูกแอปเปิ้ลมาแต่พอบีบออกมากลายเป็นน้ำส้มมันจะเป็นเรื่องแปลกประหลาด You see, when we squeeze Satan, the lion who pretends he's a lion, who acts like a lion, and we squeeze him, we say no. แต่เมื่อเวลาที่เราบีบนะคะมารซาตานนะคะที่มันพยายามบอกว่ามันเป็นเหมือนกับสิ่งที่คอยคำรามเดินวนเวียนรอบตัวของเรา He doesn't act like a lion, he acts like a snake. ผมอยากจะบอกนะคะว่าสิ่งที่มันออกมามันจะเป็นเหมือนกับงูมันไม่ได้เป็นสิงโตที่ดูเหมือนห้าวหาญหรือมีเสียงคำรามที่ดุดันแบบนั้น And when we touch the lamb, แต่เมื่อเราสัมผัสแกะ we receive his glory. เมื่อเราสัมผัสแกะของพระเจ้านะคะพระเมสโอโดเราจะได้รับพระสิริของพระเจ้าออกมา Oh, it's beautiful. มันงดงามมากเลยพี่น้อง The fruit of the Spirit ผลในฝ่ายวิญญาณ exuded out of Jesus as he walked along this street. ผลพระวิญญาณนะคะออกมาจากพระเยซูออกไปยังคนมากมายที่อยู่ล้อมรอบพระองค์ And as it came out of him, it was this in Galatians 5, and it's the spirit of love. และสิ่งเหล่านี้นะคะผลพระวิญญาณก็ออกมาจากพระเยซูคริสต์เจ้ามีอะไรบ้างมีความรัก Joy, peace, long-suffering, patience, kindness. มีความปราบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีและความสัตย์ซื่อ Goodness, faithfulness, long-suffering. มีความสุภาพการรู้จักตนนะคะ And against such there is no law. และเรื่องแบบนี้นะคะไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้ Jesus said the cross is just going to have to wait while I fix your eyes. พระเยซูบอกเลยกางเขนรอตรงนั้นก่อนเราจำเป็นต้องรักษาบาทิเมอัสตรงนี้ก่อนกางเขนรอแป๊บนะเดี๋ยวเราจะไป You see, there's no pride, there's no titles. คือพระเยซูนะคะพระองค์ไม่มีความหยิ่งไม่มีชื่อคำนำหน้าไม่มีอะไรที่ต้องแบบบอกว่าพระองค์เป็นใครเพราะพระองค์เป็นพระองค์อยู่แล้ว No religion. พระองค์ไม่มีศาสนา Just peace, utter peace. คือพระองค์มีนะคะคือสันติสุขและสันติสุขก็อยู่ในพระองค์จริงๆ I touched on this verse before, but I want to read it from the Passion Translation. คือผมนะคะผมได้พูดพระธรรมตอนนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวผมจะอ่านในอีกเวอร์ชันนึงนะคะในอีกคำแปลหนึ่งให้ฟัง And it's Romans 8 verse 19. ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ19นะคะเดี๋ยวโมขอแปลจากพระธรรมใน The Passion Passion Translation. แบบเนี้ย Yeah. And it says the entire universe is standing on tiptoe. And it means with an outstretched neck, and the universe is like this, looking, waiting, yearning to see the unveiling of God's glorious sons and daughters. ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ19นะคะแปลเป็นแบบนี้นะคะจักรวาลทั้งจักรวาลนะคะต่างก็ยืนเขย่งนะคะมองยื่นคอออกมามองหาด้วยใจที่ปรารถนาที่จะเห็นบุตรชายและบุตรสาวทั้งหลายของพระเจ้าที่จะเปิดเผยพระสิริของพระองค์ This is you and I. ผมอยากจะบอกนะคะนี่คือคำพูดพระธรรมตอนนี้หมายถึงเราทุกคนที่นี่ That the entire universe is waiting for us to rise up together. ที่จักรวาลทั้งใบนะคะในการทรงสร้างสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ยต่างรอคอยเฝ้าคอยที่จะเห็นบุตรชายและบุตรสาวของพระองค์คือเราทั้งหลายนี่จะลุกขึ้นยืน Can you imagine this glorious, magnificent creation is there saying, Narina, Sanctian, Ice, ไทยกลาตีคุณตาคุณยาย everybody, I'm waiting for you. Come on, rise up. ลองคิดดูนะคะพัสรินะคะสิ่งในการทรงสร้างสิ่งต่างๆบนโลกนี้นะคะที่เต็มไปด้วยพัสริความงดงามเนี่ยสิ่งเหล่านี้รอคอยนาลีนาคุณป้าแสงเทียนคุณไทยคุณไอซ์
คุณราตรีคุณตาคุณยายทุกคนที่นี่นะคะรอด้วยใจจดจ่อที่จะเห็นเราลุกขึ้นคุณจิ้งหรีดคุณอ้วนด้วยหมดหรือยัง คุณสายทองด้วยนะคะรอเราทุกคนที่นี่ And I said Amen รอเราอยู่พี่น้อง this is the revelation that's coming. And the word in Greek that is used here for the unveiling of the sons นี่คือการเปิดเผยสำแดงนะคะและในภาษาอังกฤษนะคะที่พูดถึงการเปิดเผยสำแดงนี้ is the word apocalypsis คือคำว่า apocalypsis and it's the same word that's used for the book of Revelation เป็นคำเดียวกันนะคะในพระธรรมที่ชื่อพระธรรมวิวรณ์ในภาษากรีกคำเดียวกัน and it means the unveiling of Jesus Christ และมันหมายความว่ายังไง apocalypsis หรือวิวรณ์เนี่ยหมายถึงการเปิดเผยสำแดงองค์พระเยซูคริสต์ so out of us is there coming this unveiling that's going to take place พี่น้องคะจากเราเนี่ยค่ะสิ่งที่ออกไปจากเราเนี่ยจะเปิดเผยสำแดงพระเยซูคริสต์ออกไป You see, can you imagine the universe, the galaxies as a backdrop จำได้ไหมคะลองคิดดูนะคะถ้าเรามีนะคะจักรวาลนะคะ University จักรวาลจักรภพหรือสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนกับฉากหลัง for this dramatic, so it draws your eyes to the stage of where God's plans are working out, and this whole backdrop is making us focus on the sons and daughters rising up. พี่น้องลองนึกถึงในบรรยากาศการแสดงดูนะคะที่มันมีเวทีแล้วก็มีฉากด้านหลังเป็นจักรวาลเป็นโลกเป็นสิ่งต่างๆที่การทรงสร้างเกิดขึ้นและจุดตรงกลางของเวทีนั้นคือบุตรชายและบุตรสาวที่กำลังจะถูกยกขึ้นที่เขาเหล่านั้นต่างลุกขึ้นมาการจดจ่อสายตาคือมองไปที่ตรงนั้นพี่น้องคือเราทั้งหลายand the glory of the Lord resting upon us แล้วเขาเหล่านั้นคือเราทั้งหลายเนี่ยพระสิริของพระเจ้าก็เทลงมาอยู่เหนือชีวิตบุตรสาวและบุตรชายเหล่านั้น I won't go too deeply, but the verb in Greek means that it's imminent ผมอยากจะบอกนะคะไม่อยากจะพูดให้ลึกกว่านี้นะคะคือคำพูดคำนี้คือ imminent yeah it means it's going to happen very quickly it's going to happen soon หมายความว่าสิ่งเหล่านี้นะคะการเปิดเผยสำแดงนี้จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ it means that this unveiling is going to take place in a short period of time หมายความว่าการเปิดเผยสำแดงของพระเจ้าที่จะให้นี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาใกล้ๆนี้พี่น้อง and God's glory is going to come upon us และพระสิริของพระเจ้าจะอยู่เหนือชีวิตของเราทุกคนพี่น้อง it's going to enter us and fill us และจะอยู่เข้าไปในชีวิตของเราและเติมเราให้เต็มด้วยพระสิริของพระองค์ it's going to envelop us แล้วก็จะเป็นการเปิดเผยสำแดง and then be revealed through us to the world about us และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเมื่ออยู่ในเราแล้วจะถูกนำออกมาและสำแดงพระสิริของพระองค์ต่อบุคคลที่อยู่ล้อมรอบตัวของเรา and we have got the honor of being partakers in this glory และ realm สิ่งอัศจรรย์มากเลยพี่น้องเราได้รับเกียรติ hallelujah เราได้รับเกียรติพระเจ้าให้เรามีส่วนในพระสิริของพระองค์ร่วมกับพระองค์พี่น้องฮาเลลูยาit's พี่น้องมันงดงามแค่ไหนเราได้เป็นส่วนหนึ่งในพระองค์ในพระสิริของพระองค์แบบนั้น it's just so beautiful งดงามจริงๆในแผนการของพระเจ้าI just want to read a couple of lines of a hymn to you ผมอยากจะอ่านบทเพลงหนึ่งให้ฟังนะคะเป็นบทเพลงถึงความรักของพระองค์ because it's getting late and I'm aware of it เริ่มดึกแล้วพี่น้องยังโอเคอยู่นะคะใกล้จบแล้ว and this hymn is บทเพลงนี้นะคะกล่าวไว้ว่า Here is love vast as an ocean loving kindness as a flood when the Prince of Life our ransom shed for us his precious blood here is love vast as the ocean loving kindness as the flood when the Prince of Life our ransom shed for us his precious
blood. พี่น้องค่ะบทเพลงนี้นะคะกล่าวแบบนี้นะคะนี่คือความรักที่กว้างใหญ่ดังมหาสมุทรความรักความเมตตาดังสายน้ำใหญ่เมื่อราชาแห่งชีวิตพระผู้ไถ่ของเราหลั่งโลหิตอันล้ำค่าให้กับเราหลั่งโลหิตอันล้ำค่าให้กับเรา It's just, amen. เอเมนพี่น้องนี่คือคุณความดีของพระเจ้า I'm running out of words ผมไม่มีถ้อยคำอะไรอีกแล้ว to express my gratitude towards God. ที่จะสามารถอธิบายพระเจ้าได้มากกว่านี้อีกแล้ว Vast as an ocean. พระองค์นะคะความรักของพระองค์นะคะใหญ่ยิ่งเหมือนมหาสมุทร His love. ความรักของพระองค์ And he went to that cross. และพระองค์ก็ทรงไปที่ไม้กางเขนนั้น And he said, Bartimaeus, และพระองค์ก็บอกกับบาร์ทิเมอัสว่า you can see now, my boy. เจ้ามองเห็นได้แล้วตอนนี้ลูกที่รักของเรา Never look back. อย่าหันหลังกลับไป And he's saying to us, และพระองค์ก็พูดกับเราทุกคนที่นี่ I've dealt with my blood. เราได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเจ้าโดยโลหิตของเราแล้ว Everything. ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเจ้า It's loving kindness, คือความรักความเมตตา like a flood. ที่เป็นเหมือนกับแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลลงมา Can you imagine standing in the street and the flood's coming towards you? พี่น้องลองจินตนาการดูค่ะพี่น้องยืนอยู่บนถนนแล้วก็มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลเข้ามาในชีวิตของพี่น้อง And you're carried away in this turbulence of all the water. และพี่น้องก็ยืนต้านนะคะกับสายกระแสน้ำที่เข้ามาปะทะพี่น้อง He's carrying us away in this turbulence of love. และสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อพี่น้องนะคะได้ยอมนะคะสายน้ำลำธารนั้นก็จะนำพี่น้องอุ้มพี่น้องนะคะพาพี่น้องนั้นลงไปกับพระองค์ในสายน้ำนั้นไปด้วยกัน Hallelujah. What a Hallelujah. savior. นี่คือพระผู้ช่วยในชีวิตของเราพี่น้อง Amen. อาเมนไหมคะ I just want to pray a bit quickly because I'm sure that some people are dropping off. So, yeah. คือเราอธิษฐานกันรวดเร็วนะคะเพราะว่าเด็กเราเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องพักผ่อนสำหรับวันพรุ่งนี้ Jesus, we can only stand here พระเยซูคะเราพระองค์ทุกคนอยู่ที่นี่และยืนอยู่ตรงนี้ and stand amazed แล้วเราก็ยืนด้วยความประหลาดใจ at Jesus ที่พระองค์พระเยซูคริสต์เจ้า gave his life, พระองค์ทรงประทานชีวิตของพระองค์ who leaked love, ที่ทรงเต็มล้นด้วยความรัก who demonstrated for ที่ us ทรงสำแดงพระองค์เองให้กับเราทั้งหลาย grace. ในพระคุณของพระองค์ He demonstrated what a friend is. พระองค์ทรงสำแดงว่าเพื่อนนั้นมันเป็นอย่างไร He demonstrated what love is. พระองค์ทรงสำแดงว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร He demonstrated what relationship looks like พระองค์ทรงสำแดงว่าความสัมพันธ์นั้นมันควรเป็นอย่างไร so that we walk in that fullness. เพื่อที่เราสามารถจะเข้าสู่ความเข้าใจเที่ยงแท้ในสิ่งเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน Jesus, thank you. พระเยซูเราขอบคุณพระองค์ Thank you for our เรา brothers and ขอบคุณ sisters สำหรับ here. พี่น้องทุกคนที่อยู่กับเราที่นี่ And we're waiting for the unveiling. แล้วเรารอคอยการเปิดเผยสำแดงที่ถูกเปิดออกมาให้กับเรา And we see the universe crying out and saying, rise up. และเราได้เห็นแล้วเรารู้แล้วว่าโลกใบนี้จักรวาลใบนี้ได้เรียกร้องให้เราทุกคนที่นี่ยืนลุกขึ้น Sons and daughters บุตรชายและบุตรสาวของพระเจ้า of Jesus. ของพระเยซูคริสต์เจ้า And we're holding our breath. และเราทุกคนนะคะก็สูดหายใจ Oh, พระเย Jesus. ซูสูดหายใจลึก We give you all the glory. ๆเราขอมอบถวายพระสิริทั้งหมดแด่พระ We อง give ค์ you all the honor. เราขอมอบถวายเกียรติให้แด่พระองค์ We dare not touch the glory. เรารู้ว่าเราเป็นบุคคลที่จะไม่สามารถแตะต้องพระสิริของพระอง We ค์ได้ cannot heal anybody. เราไม่สามารถจะรักษาผู้ใดได้โดยชื่อของเรา We have no authority over demons. เราไม่มีสิทธิอำนาจใดๆเหนือมา But สา you บาน have โด all ยตัวเรา authority เอง on heaven and แต่ earth. ในพระองค์โดยพระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจ
เหนือแผ่นดินโลกและในแผ่นดินสวรรค์ And we walk in partnership with you. แล้วเวลานี้เราได้เดินร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพระองค์และนั่นคือสิทธิพิเศษคือเกียรติอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงประทานให้ What an honor. นี่คือเกียรติอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราทุกคนที่นี่จริงๆ We were chosen from the beginning of time. และเราทุกคนที่นี่เป็นบุคคลที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้วตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเวลา We thank you, Jesus. เราขอบคุณพระเยซู Amen. อาเมน